วิบากกรรมในเรื่องนั้นหรือสิ่งที่อยากสิ่งที่เราต้องการเกิดขึ้นในเรื่องนั้นแบบซ้ำๆแบบต่อเนื่องเพื่อให้เกิดพลังบุญต่อเนื่องถึงเขาอยู่ตลอดเวลาเหมือนกระแสน้ำที่ถูกก้อนหินมากมายขวางทางน้ำไว้เราต้องเพียรพยายามยกออกไปทีละก้อนทีละก้อนจนทางโล่งเพื่อให้กระแสน้ำได้ไหลแรงให้แรงได้มากพอหมายถึงบุญกุศลที่เราทำนั้นต้องมีพลังบุญมากพอที่จะช่วยให้สิ่งที่เราต้องการนั้นเกิดขึ้นโดยการสร้างบุญแบบไม่หยุดและ